วัสดีค่ะวิดีโอสอนร้อยลูกปัดรูปหัวใจค่ะวิดีโอนี้จะสอนร้อยเป็นรูปหัวใจที่มีสีขาว4เม็ดอยู่ตรงกลางทั้ง2ด้านนะคะก็คือมันก็เป็นลายเดียวกันกับคลิปที่แล้วที่สอนทำไปคือใช้สีชมพูล้วนค่ะเดี๋ยววิดีโอนี้จะมาสอนทำว่าถ้าเราต้องการใส่สีขาวลงไปตรงกลางวิธีทำยังไงนะคะใช้6มิลสอนนะคะสีขาวแดงค่ะเอ็นใช้เบอร์30ค่ะตัดเอ็นมา1เส้นนะคะยาวสัก120เซนนะคะเริ่มต้นให้เราร้อยลงไป4เม็ดค่ะแล้วก็สวนเม็ดบนสุดนะคะฝั่งซ้ายนะคะสวนลงมาค่ะต่อไปค่ะขวา1ซ้าย2นะคะขวาใส่สีขาวค่ะซ้ายแดงขาวสวนเม็ดสีขาวลงมานะคะแล้วก็ทำเหมือนเดิมค่ะขวา1เม็ดซ้าย2เม็ดด้านขวามือใส่สีขาวนะคะซ้ายใส่แดง2เม็ดลงมาค่ะแล้วก็ทำเหมือนเดิมนะคะขวาใส่1เม็ดซ้ายใส่2เม็ดเราจะทำแบบนี้ไปเรื่อยๆค่ะใส่จำนวนเม็ดเหมือนกันทุกครั้งเลยนะคะก็คือขวา1ซ้าย2นะคะเราจะทำแบบนี้ขึ้นไปทั้งหมด8ครั้งนะคะตรงนี้ใส่สีขาวด้วยนะคะขวา1เม็ดซ้าย2เม็ดใส่จำนวนเม็ดและสีให้ตรงตามวิดีโอนะทำขึ้นมาเรื่อยๆเมื่อทำได้8ครั้งก็จะเป็นแบบนี้นะคะเรานับเม็ดกลางก็จะได้8เม็ดนะคะจากนั้นให้ใส่ข้างละ1เม็ดค่ะแล้วไปร้อยเชื่อมกับเม็ดฝั่งตรงข้ามนะคะที่จุดสีเขียวนะคะใช้เส้นทางซ้ายนะคะร้อยลงมาค่ะให้สีขาวอยู่ด้านล่างนะคะเมื่อร้อยลงมาแล้วเราก็จับมัดได้แน่นๆเลยค่ะก็จะออกมาเป็นแบบนี้นะคะจับเม็ดสีขาวตั้งอยู่ข้างบนไว้แบบนี้นะสีขาวจะมีด้านละ3เม็ดนะคะให้เราหยิบเอ็น1เส้นมาร้อยไปทางขวา1เม็ดค่ะดึงปมที่เรามัดแอบเข้าไปด้านในนะคะและเอ็นอีกเส้นร้อยไปทางซ้าย1เม็ดค่ะเอ็นก็จะอยู่ใน2เม็ดแบบนี้นะคะให้เราใส่ทางซ้ายลงมา2เม็ดค่ะสวนลงมาเลยค่ะจากนั้นใช้เส้นทางขวาร้อยสอดเอ็นข้ามไป1เม็ดนะคะแล้วก็ใส่ทางซ้ายค่ะแดงขาวสวนเม็ดสีขาวลงมานะคะแล้วก็ใช้เอ็นเส้นทางขวาร้อยสอดเอ็นข้ามไปค่ะข้ามเม็ดสีขาวไป1เม็ดนะจากนั้นใส่ทางซ้าย2เม็ดลงมาค่ะเส้นทางขวาค่ะร้อยสอดเอ็นข้ามไป2นะคะแล้วก็ใส่1เม็ดค่ะสวนลงมาเลยค่ะ
เส้นทางขวาร้อยสอดเอ็นข้ามไป1ค่ะร้อยข้ามเม็ดสีขาวไปนะคะจากนั้นใส่เม็ดทางซ้ายแดงขาวนะคะใส่2เม็ดค่ะสวนลงมาค่ะเส้นทางขวาก็ร้อยสอดเอ็นข้ามไป2เม็ดนะคะข้ามเม็ดสีขาวไปค่ะและเม็ดสีแดงนะคะแล้วก็ใส่1เม็ดลงมาค่ะใช้เส้นทางขวาร้อยสอดเอ็นข้ามไป1เม็ดค่ะตรงนี้ใส่1เม็ดนะคะสวนลงมาค่ะเส้นทางขวาร้อยสอดเอ็นข้ามไป1ค่ะเส้นทางซ้ายก็ทำเหมือนกันนะคะร้อยสอดเอ็นข้ามไป1เม็ดนะคะก็จะออกมาเป็นแบบนี้นะคะด้านล่างเราทำเสร็จหมดแล้วต่อไปเราจะย้ายเอ็นขึ้นมา2เม็ดด้านบนนี้นะคะ100เม็ดที่1 2 3 4ค่ะร้อยสอดเอ็นขึ้นมาทั้ง4เม็ดเลยนะคะแล้วก็เอ็นอีกเส้นค่ะเอ็นเส้นทางซ้ายก็ทำเหมือนกันค่ะร้อยข้ามขึ้นไปทั้ง4เม็ดเลยนะคะเอ็นก็จะอยู่ใน2เม็ดแบบนี้นะคะตอนนี้เราย้ายเอ็นขึ้นมาด้านบนแล้วนะคะให้เราใส่ทางซ้าย2เม็ดแล้วก็สวนทั้ง2เม็ดเลยนะคะตรงนี้สวนลงมาเส้นทางขวาร้อยสอดเอ็นข้ามไป1เม็ดค่ะเส้นทางซ้ายก็ทำเหมือนกันนะคะร้อยสอดเอ็นข้ามเม็ดฝั่งซ้ายไปนะคะเอ็นก็จะมาอยู่ตรงกลางใน4เม็ดตรงกลางแบบนี้ให้เราใส่1เม็ดสวนลงมาค่ะต่อไปใส่2มิล8เม็ดนะคะเส้นทางขวาคือตรงนี้เราจะทำห่วงเอาไว้คล้องพวงกุญแจนะคะห่วงสีขาวๆที่วงกลมตรงนี้นะคะถ้าใครไม่อยากทำก็ข้ามขั้นตอนนี้ไปได้เลยนะคะเราใส่2มิล8เม็ดลงมาแล้วก็ร้อยไปที่เม็ดสีแดงค่ะมันก็จะออกมาเป็นห่วงแบบนี้นะคะเส้นทางขวาร้อยสอดเอ็นข้ามไป1ค่ะเส้นทางซ้ายก็ทำเหมือนกันค่ะร้อยข้ามไป1นะคะห่วงสีขาวตรงนี้ถ้าเราใส่ก่อนเราก็จะไม่ต้องกลับมาร้อยมันก็จะง่ายกว่านะคะถ้าทำแบบนี้ต่อไปเราจะใส่ทางซ้ายลงมา2เม็ดนะคะแล้วก็สวนทั้ง2เม็ดเลยค่ะทำให้เหมือนกับฝั่งเมื่อกี้นะคะ2ฝั่งเราจะทำให้เหมือนกันค่ะเส้นทางขวาร้อยสอดเอ็นข้ามไป2ค่ะตรงนี้เอ็นก็จะมาเจอกันอยู่แล้วนะคะให้เราจับมัดให้แน่นๆเลยค่ะตรงนี้อันนี้คือเสร็จแล้วนะคะเหลือแค่ร้อยเก็บเอ็นนะคะเอ็นทั้ง2เส้นเราก็ร้อยเก็บเอ็นให้แน่นๆแล้วก็ตัดทิ้งไปค่ะดึงปมที่มัดแอบเข้าไปด้านในซะหน่อยนะคะงานจะได้ดูสวยๆนะร้อยซิกแซกไปมาทางไหนก็ได้ค่ะ
ถ้าเราอยากให้งานแน่นๆเราอาจจะร้อยหลายรอบนิดนึงนะคะแล้วก็ใส่อะไหล่พวงกุญแจนะคะได้แล้วค่ะก็จะออกมาประมาณนี้นะคะหัวใจใส่สีขาวลงไปนะคะอันนี้หัวใจอันนี้มันจะดูเหมือนเป็น3มิตินะคะชมพูสีเดียวล้วนได้สอนทำไปแล้วก็คือสรุปวิธีทำเหมือนกันทุกอย่างเลยค่ะเพียงแต่ว่าเราใส่สีขาวเข้ามา4เม็ดนะคะใส่สีขาวเข้ามาด้านละ4เม็ดแล้วแต่ชอบเลยค่ะเราอยากทำสีอะไรหรือตกแต่งยังไงนะคะหัวใจเล็กๆนี้คือใช้4มิลทำค่ะวิดีโอจบแล้วค่ะฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะวันนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ